เอาเลยจะเอ๋พบกับช่องยอดอีกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวน้ำตกฝะบังนะครับทุกคนตามมาทำคลิปไปกันแถวพ่อไม่ดีตามมานะพ่อมา เดี๋ยวรีวิวข้างๆด้วยดิ ใช่แล้วก็จะมีขาที่เราเข้าไปนั่งไม่ได้ แล้วก็มีดินที่แบบเปรี้ยวหน่อยสามารถถ่ายรูปตรงน้ำได้ ไม่อนุญาตให้เข้าไปไม่อนุญาตเข้าไปในหินนะครับ ไม่ต้องเข้าไปในหินเนาะเข้าไปเลี้ยวเยอะเต็มเลยเรามาก็จะมีที่นี่ครับที่ตรงที่ที่ถ่ายรูปก็จะมีกองถ่ายแล้วก็จะมีท่อน้ำแล้วสามารถลงไปเล่นน้ำได้ไหมก็ไม่รู้ ได้นะน่าจะได้โอเคถ้างั้นทุกคนตามมันเราพาไปเล่นน้ำทุกคนเราไปเล่นน้ำเราไม่มีเสื้อน้ำไม่เสื้อน้ำเพื่อเล่นน้ำไปไหนต่อเดินตรงไปเราวันนี้จะมารีวิวแล้วจากนั้นเราก็จะมารีวิวอะไรครับรีวิวตู้เบิร์รถตู้ไปเฮ้ยรอคนถ่ายดิตามมานะทุกคนไม่ตามเดี๋ยวต่อยเดี๋ยวพี่ต้องอยู่ข้างหลังพี่ต้องอยู่ข้างหน้ายอดทุกคนตามมานะทุกคนตามมาแล้วก็มาทักกล้องขึ้นไปก่อนเลยตากล้องขึ้นไปก่อนตากล้องขึ้นไปก่อนเนาะตากล้องขึ้นไปปุ๊บนี่นะคะก็จะเป็นรถที่เราเอามานะฮะลูกให้ตากล้องขับบอกไปทางนู้นอันคือที่คนขับมีวงแล้วก็มีตรงนั้นก็นั่งแค่ตรงข้างในข้างหลังก็มีเท่านี้ก็ข้างนอกต่อไหมครับก็ได้ครับรีวิวร้านอาหารด้วยไปนี่ครับรีวิวร้านอาหารไก่ปูนะครับมีไก่ฉีกนี่นะคะทุกคนแต่ยังไม่เปิดนะครับนี่ตลาดน้ำตอนเย็นไก่ฉีกไปรีวิวแต่ละต่อตามครับน่าจะไปรีวิวโกเพลนี่กลับไปย้อนลงทุกคนตามมาทุกคนลืมบอกไปเลยย้อนลงแข่งนี้ลืมลงแข่งนี้เรียกโทรศัพท์เลยจอดนี้ครับผมครับบ๊ายบายไปเพิ่มลงแข่งไหมพี่เพิ่มมีคลิปยังไม่ต้องเงินของเขาทุกคนนะคะจะบอกว่าคลิปนี้มันฟันเนาะหันมาลองนั่งดีๆดินั่งเอาหัวโผล่นะเฮ้ยมันลงไม่ได้ก้าวดิเห็นนะนั่งหัวโผล่นั่งย่องนี่นะครับเราก็อยู่ในแข่งใช่อยู่ในแข่งทุกคนออกเก่งครับทุกคนออกเก่งเดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งปิดคลิปนะโอเคปะเดี๋ยวหนูถ่ายต่อออกไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวไอ้นี่นะคะเดี๋ยวโพสไอภาพนะคะคลิปนี้ก็คลิปสั้นนะคะเดี๋ยวไม่สั้นนะตอนนี้3 นาทีแล้วใช่ทุกคนครับสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เมื่อเป็นการง่ายค่ะคลิปใหม่ๆนะคะขอบคุณครับสวัสดีครับ